หืมมึงไงเหรอยังอยู่นี่จะไปไหนอ่ะมาไงหมวยสัญญาขายได้ยินปะเนี่ยได้ยินหัวเราะได้ยินเห็นป่ะไม่ได้ปิดใครจะปิดเสียงล่ะฮะว่า